รับเข้าสู่ FAFMIC นะคะ EP วันนี้ก็จะเป็นการตอบคำถามที่มีคนถามเยอะเหมือนกันนะคะก็คือหลักๆเลยคือทำไมถึงชอบอ่านหนังสือนะคะหรือทำไมถึงอ่านหนังสือคือถ้าเกิดติดตามทางเพจที่ของฝ้ายมาก็คือเพจ7 ปีใต้ปีกซีเล็กเนี่ยก็จะมีการพูดถึงหนังสือค่อนข้างเยอะเนาะคือช่วงแรกอาจจะเรียกว่าถ้าเป็นแฟนตั้งแต่รุ่นสมัย2014หรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยมีพูดถึงหนังสือมากนักแต่ว่าระยะหลังๆเนี่ยเนื่องจากว่าก็คิดว่าหนังสือก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญเหมือนกันในการที่ใช้เรียนภาษาเยอรมันดังนั้นคำตอบของคำถามแรกเลยคือทำไมถึงอ่านหนังสือเนาะก็คือก็ถ้าเป็นช่วงเด็กๆสมัยที่ก่อนเรียนมหาลัยเงี้ยก็จะอ่านการ์ตูนโดเรมอนมังงะอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยแหละเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นงานอดิเรกเนาะให้อ่านแล้วก็ที่บ้านเนี่ยก็ค่อนข้างทุกคนชอบอ่านหนังสือคุณลุงคุณป้าอะไรก็จะเห็นอ่านหนังสือตั้งแต่เด็กก็เป็นการปลูกฝังให้เด็กในบ้านอย่างหนึ่งเหมือนกันที่เวลาเราเห็นผู้ใหญ่อ่านหนังสือเนี่ยมันก็เป็นการปลูกฝังความชอบในการอ่านหนังสือเนาะอันนั้นคำตอบของคำถามแรกหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่คุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กแล้วดังนั้นเนี่ยการอ่านหนังสือในช่วงวัยเด็กเนี่ยว่าจะเป็นเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์หรืออะไรพวกนี้ก็คืออ่านก็จริงก็เพื่อสันทนาการเพื่อความสุขอะไรอย่างเงี้ยในการอ่านหนังสือมันได้ไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกชอบเรื่องราวชอบอ่านเรื่องราวต่างๆเนาะก็เป็นสมัยเด็กละกันเรียกว่ามังงะเนี่ยอ่านเกือบหมดนะ ที่มีแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมังงะที่ค่อนข้างจะเป็นเรื่องแบบฆาตกรรมเนี่ยโคนันคินดาอิจิอะไรพวกนี้เดี๋ยวเรื่องมังงะอาจจะมีซีรีส์หนึ่งในการพูดถึงมังงะแต่ว่าอันนี้ก็คือจะพูดถึงคร่าวๆในช่วงวัยเด็กแล้วพอเข้ามหาลัยหรือว่าพอมาเรียนต่อเยอรมันอย่างเงี้ยพอช่วงที่ก่อนจะมาเรียนต่ออย่างเงี้ยการหนังสือของเราจะเริ่มมีจุดหมายมากขึ้นว่าถ้าเกิดเราต้องมีเวลาต้องใช้เวลาเราไม่พูดว่าเสียเวลานะแต่เรียกว่าการแบ่งสรรเวลาส่วนหนึ่งเนี่ยมาอ่านหนังสือเนี่ยเราก็อยากให้มันเป็นการอ่านเพื่อที่ว่าเราจะได้ฝึกภาษาเยอรมันไปด้วยดังนั้นช่วงแรกๆเนี่ยก็อ่านเพื่อจริงๆแล้วเพื่อฝึกภาษาเยอรมันเนาะแล้วก็จริงๆแล้วการอ่านหนังสือแต่เล่มเนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกันดังนั้นคำถามต่อมาก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคนิคการอ่านหนังสืออ่านอย่างไรให้ได้แบบอย่างน้อยให้จบเล่มอันนี้ขั้นตอนแรกเลยเนาะคำถามคืออ่านหนังสือจบเล่มไหมอันเนี้ยเราส่วนหนึ่งก็ต้องมีเทคนิคเหมือนกันถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นพวกแบบชอบอ่านหนังสือมาตั้งแต่เกิดอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าเป็นดอนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วส่วนที่สองเนี่ยก็คือใช้เวลาตอนไหนบ้างในการอ่านหนังสือคืออ่านให้จบการใช้เวลาเนี่ยมันก็จะเป็น2อันที่เหมือนช่วยให้เราสามารถบรรลุเป้าหมายการอ่านหนังสือให้จบเล่มดังนั้นอันดับแรกเลยก็คือว่าโอเคจัดสรรเวลาเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนื่องจากว่าอันเนี้ยขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเช่นกันเนาะว่าแต่ละคนเนี่ยมีบทบาทหน้าที่อะไรเป็นใครทำงานอะไรเดินทางยังไงเนาะแต่ฝ้ายจะแชร์มุมมองของฝ้ายแล้วกันว่า1คือฝ้ายเป็นคนที่ไม่ขับรถคือจริงๆกลัว คือไม่กล้าขับรถคือกลัวไปชนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคือก็มีใบขับขี่ก็สอบผ่านแหละแต่ไม่เคยขับจริงก็มีไว้งั้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นดังนั้นเวลาที่ฝ้ายเดินทางเนี่ยก็คือเรียกว่าตั้งแต่เช้าจดเย็นอย่างเงี้ยคือตอนเช้าอย่างเงี้ยค่ะก็จะอ่านสิ่งที่เรียกว่าหนังสือหรือแม้แต่นิตยสารก็จะเห็นที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนั่งเห็นไหมเอ่ยที่อยู่ข้างหลังคืออันนี้ที่เป็นหนังสือ Guardian เนาะ อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอารูปโชว์อีกทีนึงกันก็เป็นหนังสือที่เราจะอ่านเหมือนยามเช้าเหมือนเป็นอ่านอัปเดตข่าวอะไรเงี้ยก็จะมีอาทิตย์ละ1เล่มก็จะไปเปิดอ่านคือจริงถ้าเกิดหนังสือเป็นนิตยสาร weekly อย่างเงี้ยเป็นข่าวเงี้ยเราก็จะเปิดอ่านแต่จะไม่อ่านทุกหน้าดังนั้นเนี่ยเวลาช่วงเช้าในช่วงที่หลังจากทำเตรียมอาหารเสร็จแล้วระหว่างที่นั่งละเลียดกาแฟถ้าไม่ได้มีความเร่งด่วนต้องไปเข้าประชุมเนี่ยเราจะเปิดหนังสือพวกนี้อ่านดังนั้นช่วงเช้าจะเป็นการอัปเดตข่าวหรือแต่ยกเว้นแต่ในบางกรณีที่หนังสือที่อ่านอยู่เนี่ยมันอย่างเช่นเล่มนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบตื่นเต้น คืออ่านแล้วติดอ่านแล้วต้องอ่านเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็จะอยู่ในนั้นก็จะอยู่เรียกว่าเป็นส่วนที่เอามานั่งอ่านตอนกินข้าวเช้าแล้วกันเพราะว่าแบบติดค้างแบบเมื่อคืนอ่านไม่จบอะไรเงี้ยต้องอ่านให้จบเลยพวกเนี้ยก็จะแบบหยิบมาอ่านด้วยอะไรอย่างงี้เนาะเสร็จแล้วก็ต่อมาก็คือว่าแล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่ไอ้แก๊งหนังสือพวกแนวนี้ตอนเช้าเสร็จแล้วใช่ไหมถ้าเกิดอยู่ที่ไทยเนี่ยฝ้ายทำงานก็คือนั่งรถไฟฟ้าไปเดินทางระหว่างเดินทางดังนั้นเวลาที่ฝ้ายเดินทางเนี่ยหนังสือทุกเล่มที่อย่างเช่นตัวอย่างเช่นมาร์กาเร็ตแอทวูดเล่มนี้นะคือเป็นเล่มที่เดินทางกับฝ้ายตลอดเวลาจริงๆคือแบบอยู่ในทุกเรียกว่าอยู่ในทุกที่อะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าแบบจะเห็นความยับของหนังสือเห็นแบบกล้องมันจะเห็นไหมเนี่ยเห็นความยับของหนังสือเห็นความเยินพ
เพราะว่าแบบต้องบอกแบบว่าเราไม่ใช่คนที่แบบทนุถนอมหนังสือเนาะคือเราสึกว่าอยากให้หนังสือเนี่ยมันเหมือนเป็นไดอารี่อย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแต่ละวันเนี่ยเราเดินทางไปไหนบ้างอะไรเงี้ยตอนที่เราอ่านเล่มนี้เราอยู่ตรงไหนของโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีเขียนไว้ว่าแบบเนี่ยอย่างวันที่อ่านก็จะเขียนว่าวันที่เราอ่านคือวันที่เท่าไหร่แล้วก็อ่านที่ไหนเนาะซึ่งส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าหนังสือจะเล่มเล็กเล่มใหญ่ยังไงเราจะแบกรถไฟฟ้าได้หมดก็คือเรียกว่าจะถือแบบไปพร้อมกับแบบถือข้างนอกเลยอะถือไปพร้อมกับเวลาเดินทางเลยแล้วแบบเวลาที่ยืนรอรถไฟฟ้าเงี้ยเราก็จะเปิดอ่านเรียกได้ว่าเรียกได้ว่าเวลาเราเดินทางเงี้ยเราก็จะแบบหนังสือเนี่ยถือแล้วก็แบบจะใช้มือถือนะก็จะอยู่ข้างในหนังสืออะไรเงี้ยแล้วใช้เป็นหลักเป็นการเหมือนไปไหนถ้าเกิดมือถือสั่นอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ว่ามีคนโทรมาเลยแต่ก็จะถือซอฟแบบนี้ตลอดก็เห็นได้ว่ามือถือเราก็จะไม่มีปลอกด้วยเพราะว่าแบบไม่ชอบก็อย่างนี้เลยเพียงแต่ว่าจะบอกว่ามือถือก็ซื้อมากี่ปีแล้วว่า4-5 ปีแล้วแต่ทำตกไปแค่ครั้งเดียวเองมั้งอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยตอนที่เดินทางกลับมาที่หนังสือเนี่ยก็ระหว่างรอรถไฟฟ้าเนี้ยก็จะเปิดหนังสืออ่านซึ่งอ่านได้กี่หน้าก็แล้วแต่ whatever อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเปิดอ่านไปแล้วก็จะในกระเป๋าก็จะมีปากกาไฮไลท์แล้วก็มีปากกาอะไรหลายอย่างอยู่ไว้เผื่อจะเขียนไม่ว่าจะเป็นการเขียนเอ่อความรู้สึกตอนนั้นเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบพออ่านเจอแล้วหนังสือตรงบางช่วงนี้มันตรงกับชีวิตเราหรือเราชอบว่าประโยคนี้เราเคยเจอที่หนังสือเล่มอื่นอย่างเงี้ยเราก็จะเขียนโน้ตไว้อะไรอย่างเงี้ยเพราะที่ว่าถ้าเกิดเราต้องมาเขียนรีวิวเหมือนเอาไว้เขียนบล็อกเนี้ยเราก็จะรู้สึกได้ว่าตอนนั้นเราอ่านหน้านี้นะหน้านี้ส่วนของคนจะเอามาเขียนเป็นบล็อกนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่เรียกว่าใช้เศษของเวลาหรือใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ระหว่างเดินทางซึ่งไม่แน่ใจว่าคนที่ขับรถเนี่ยจะทำได้ไหมแต่ไปว่าอาจจะทำได้ถ้ารถมันติดเนาะก็อาจจะหยิบขึ้นมาอ่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือหลังจากทำงานขึ้นลิฟต์บางทีเราก็อ่านหนังสือในลิฟต์นะอะไรอย่างเงี้ยก็ถือในลิฟต์คือเรียกว่าเพื่อนพวกเพื่อนที่ทำงานจะเห็นว่าเราถือหนังสือตลอดเวลาแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอย่างช่วงไปออกกำลังกายเงี้ยฟิตเนสอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันเป็นการออกกำลังกายแบบเหมือนเราจะไม่ได้ออกแบบวิ่งคือถ้าเกิดวิ่งเนี้ยอาจจะอ่านยากนิดนึงเพราะว่าเราเคลื่อนตัวตลอดเวลาเนาะแต่เราก็จะแบบเออถ้าเกิดเป็นเราใช้เครื่องแบบเครื่องเหมือนเครื่องเหยียบเหมือนเครื่องปีนเขาเหมือนขึ้นบันไดนั้นการเคลื่อนตัวจะค่อนข้างช้าเราก็จะวางหนังสือไว้ตรงหน้าจออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆอ่านไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็จะอ่านได้เหมือนกันอาจจะได้ไม่มากหรือแม้แต่ถ้าเกิดเป็นเวทเทรนนิ่งอันนี้จริงแล้วเวทเทรนนิ่งเนี่ยคือเราบอกเลยเราไม่ใช่คนเดียวที่อ่านคือตอนที่เหมือนเราเข้าฟิตเนสที่เยอรมันเนี่ยนะที่ไทยจะเห็นไม่ค่อยบ่อยคือเราเข้าฟิตเนสที่ไทยเหมือนกับสตูดิโอแต่ว่าที่ไทยก็ไม่ค่อยเห็นใครอ่านหนังสือเท่าไหร่นะคือน้อยมากเวลาที่เห็นแต่คือแบบเวลาเหมือนถ้าเกิดเราออกกำลังกายแบบคาร์ดิโออย่างเงี้ยคุณอาจจะวิ่งอะไรเงี้ยอ่านไม่ค่อยได้หรอกอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามันเป็นการเคลื่อนตัวอ่านแล้วจะปวดตาบางคนถ้าไม่ได้รับการฝึกมาอย่างเช่นดิฉันที่จะอ่านได้ทุกสถานการณ์อะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นคาร์ดิโออาจจะออกกำลังอาจจะอ่านไปด้วยไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดเวทเทรนนิ่งอะค่ะเวทเทรนนิ่งเนี่ยมันจะต้องมีเป็นอินเทอร์วัลใช่ไหมแบ่งเป็นช่วงของการออกกำลังกายดังนั้นเนี่ยในระหว่างที่เรายก1 เซตแล้วครบเนี้ยแล้วเราก็ต้องพักเนี้ยก็ทุกคนจะไปไถมือถือใช่ป่ะคนก็จะไถมือถืออะไรเงี้ยคือบางครั้งเราก็ทำคือเราก็ไม่ได้สตริกว่าห้ามไถมือถือเลยนะบางครั้งก็มีเรื่องที่แบบต้องดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แล้วแทนที่เราจะไถมือถือระหว่างที่รอเวทเทรนนิ่งเนี่ยเราก็จะเอาหนังสือมาอ่านแล้วก็บางครั้งใช้หนังสือเนี่ยเป็นนาฬิกาจับเวลาด้วยซ้ำแบบอ่านให้ครบ1 หน้าแล้วก็กลับไปเซตต่อไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็จะใช้วิธีการในการอ่านระหว่างที่ออกกำลังกายด้วยอันนี้คือเป็นการใช้เวลาในระหว่างวันหรือพยายามจะแบบทำคู่ขนานกันไปเนาะซึ่งส่วนหนึ่งวิธีการที่เราทำแบบนี้เราก็ค่อนข้างจะชอบที่ว่ามันจะเป็นการช่วยลดสกรีนไทม์ที่เราจะไม่ได้ใช้มือถือมากเท่าไหร่นักก็คือเรียกว่าจะใช้แบบเป็นอ่านหนังสือมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนถัดไปจริงๆแล้วก็คือว่าเทคนิคการนอกจากการใช้เวลาแล้วเนี่ยแบบหาเวลาในการอ่านแล้วเนี่ยที่เหลือเนี่ยก็คงเป็นเวลานั่งอ่านอยู่ที่บ้านหรือจัดเวลาเลยว่าเราจะอ่านหนังสือตอนไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจากEP 1ที่เราพูดไปว่าเราก็จะแบ่งเวลานะที่บอกว่า6 ชั่วโมงคือให้การทำงานที่แบบทำงานที่มหาลัยทำงานที่ PwC อันเนี้ยคือเป็นเวลาที่
ให้นายจ้างหรือหลายอย่างหรือสิ่งที่ต้องทำจริงๆตามกิจวัตรแต่ว่าถ้าเกิดเป็นส่วนที่เอ่อของเวลาว่างที่เรียกว่าถ้าเกิดเอา6ชั่วโมงคือทำงานหักไป7ชั่วโมงเป็นเวลานอนเงี้ยก็คือประมาณ13ชั่วโมงหายไปแล้วใช่ปะ13เนี้ยอาทิตย์ละ12ชั่วโมงหายไปแล้วกับการทำงานและการพักผ่อนที่มันต้องกันเวลาไว้อย่างเงี้ยมันก็เหลืออีก12ชั่วโมงที่เหลือซึ่งอันเนี้ยก็เรารู้สึกว่าใน12ชั่วโมงที่เหลือเนี้ยคุณก็จะแน่นอนต้องแบ่งไปออกกำลังกายต้องแบ่งไปสันทนาการกับเพื่อนฝูงเนี้ยก็ถ้าตั้งใจจะอ่านจริงเนี้ยก็ต้องหาเวลาบ้างในแต่ละวันคืออย่างของเราเนี่ยก็จะมีแบบมีซ้อมไวโอลินบ้างที่จะใช้เวลาค่อนข้างนานชั่วโมงขั้นต่ำอะไรอย่างเงี้ยหนังสือก็เช่นกันพันก็จะกันไว้ว่า1ชั่วโมงอ่านเล่มนี้เนาะซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยถ้าหนังสือมันน่าตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างแบบเหมือนอย่างเล่มอย่างเล่มนี้ของ Truman Capote อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นหนังสือที่ค่อนข้างเป็นnon fiction ก็เป็นการฆาตกรรมหลายๆอย่างอย่างเงี้ยซึ่งเราอ่านเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดอ่านแล้วมันติดอย่างเงี้ยคือคุณก็จะอ่านมากกว่า1ชั่วโมงก็ได้อันนี้คือเคสที่หนังสือมันสนุกเนาะหรือหนังสือที่แบบเป็นหนังสือที่ตัวเราก็ชอบอ่านแต่ถ้าในเคสที่หนังสือมันอาจจะไม่ค่อยสนุกเลย อะไรอย่างเงี้ยคืออย่างเคสของเราอย่างเงี้ยหรือหนังสือที่เห็นว่ามันหนาๆอย่างเช่นหนังสือที่หนาแบบเนี้ยแบบระดับประมาณนี้แล้วก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะเพราะค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่หนักๆหรือเป็นเรื่องที่แบบหรือพวกกลุ่มหนังสือ how to ต่างๆเช่นเอาวิเคสของเราเลยเงี้ยเคสอย่างเรื่องของหนังสือ The Principles ของ Ray Dalio เงี้ยที่หนาๆซึ่งเราไม่ได้ขนมาเยอรมันนะยังอยู่ที่ไทยอยู่แต่ตอนนั้นเนี่ยหนังสือเล่มนั้นเราสั่งมาจากเยอรมันเลยของ Ray Dalio เป็นภาษาเยอรมันแล้วเราก็สิ่งที่จะทำให้หนังสือเล่มนั้นอ่านจบเนี่ยเราไม่แน่ใจว่ากี่หน้าเกือบ1,000หน้ามันไม่แน่ใจคือเทคนิคในการอ่านหนังสืออย่างนั้นให้จบนะคือคุณต้องมีวินัยค่ะนั่นหมายความว่าตอนที่เราทำเนี่ยเราคือแทนที่จะใช้เวลาตามระหว่างวันแล้วก็มีความ flexible จะอ่านสบายๆช่วงเสาร์อาทิตย์หรือช่วงวันช่วงแบบพักผ่อนเงี้ยหนังสืออย่างนั้นทำอย่างนั้นไม่ค่อยได้คือเรารู้สึกว่ามันเนื้อหามันก็ไม่ได้น่าอ่านอะไรขนาดนั้นแล้วค่อนข้างจะอาจจะเป็นกึ่งวิชาการหน่อยอะไรอย่างนี้ละมั้งแล้วสิ่งที่เราทำก็คือการตั้งนาฬิกาปลุกคือว่าก็จะเรียกว่าเราจะเซตเลยว่าเรดาริโอเรามีเวลาให้ประมาณ2เดือนมั้งถ้าจำไม่ผิดไม่อะไรเดือน2เดือนในแถวเนี้ยแล้วเราก็จะบอกว่าได้อ่านวันละ10หน้าวันละ10หน้าคือหาแหละเหมือนมี600หน้าอย่างเงี้ยอ่าน10หน้าก็60วันจบสมมุตินะอย่างเงี้ยคือคุณอาจจะต้องนั่งคิดว่าหนังสือมีหมดกี่หน้าแล้วคุณอยากจะอ่านให้จบเมื่อไหร่ถ้าคุณบอกว่า2เดือนกำลังดีงั้นคุณก็ต้องตั้งนาฬิกาปลุกแต่เช้าคือตอนนั้นเราตื่น5:30หรือ6โมงแถวเนี้ยเพื่อมานั่งอ่านเรดาริโอในทุกวันวันละ10หน้าซึ่งมันก็จบได้ใน2เดือนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเราว่านี่คือเทคนิคในการที่เรียกว่าถ้าอยากจะอ่านให้จบจริงๆแล้วหนังสือมันไม่ได้แบบสนุกสนานไม่ได้แบบเป็นอะไรที่แบบอ่านแล้วมันติดเงี้ยคุณก็ต้องบังคับตัวเองมากหน่อยแล้วก็ถ้าหนังสือนั้นมันคุ้มค่าที่จะอ่านนะแล้วก็สิ่งที่ทำให้เราอ่านหนังสือได้เราว่าเราไม่ใช่คนที่อ่านหนังสือเร็วนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราอ่านหนังสือเนี่ยคือทุกเล่มเป็นภาษาเยอรมันเนาะซึ่งส่วนหนึ่งก็คือก็ต้องบอกว่าภาษาเยอรมันเนี่ยไม่ใช่ภาษาแม่เนาะดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าทุกเล่มที่อ่านและที่รีวิวเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้เข้าใจหนังสือนี้แบบทะลุโปร่ง100%ไม่ได้เข้าใจแกรมมาทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งหนังสือภาษาไทยเองเนี้ยเราอ่านบางเล่มเราก็ไม่ค่อยเก็ตนะถึงแม้ภาษาไทยก็ตามทีเงี้ยเราก็รู้สึกเราอาจจะไม่เข้าใจทั้งหมดแต่ก็จะบอกได้ว่าการอ่านหนังสือเนี่ยคือเป็นการเหมือนพัฒนาทักษะทางภาษาเป็นหลักๆเลยของเราเนาะแล้วก็ที่ทำให้รู้สึกว่าอ่านได้ตลอดเนี่ยอ่านได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นข้อดีของการอ่านหนังสือและตั้งใจจะอ่านให้จบเนี่ยคือ1ก็โอเคคุณก็ได้เรียนรู้เนื้อหาหนังสือซึ่งบางครั้งเนี่ยก็เป็นหนังสือที่ถ้าคุณเลือกหนังสือที่มันเหมาะกับตัวคุณเนี้ยเราชอบเราเป็นคนอ่านหนังสือหนักๆเนาะคือหนังสือที่เป็นแบบแนวโรแมนติกรักใคร่อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าไม่ได้มีผลอะไรเป็นพิเศษไม่หยิบซื้อแน่นอนไม่ใช่แนวคืออย่างเล่มอย่างเงี้ยอย่างของเอมิลี่บรอนเทอร์เงี้ยคืออันนี้เป็นภาษาเยอรมันเนาะแต่ว่าภาษาอังกฤษคือ Wuthering Heights ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นหนังสือที่ค่อนข้างจะเป็นหนังสือคลาสสิกเนาะแล้วก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
รักๆใคร่ๆเนี่ยแหละเพียงแต่ว่ามันก็มีดีงามในเรื่องอื่นเช่นมันเป็นหนังสือที่เรียกว่าเขียนตั้งแต่ปี1918กว่าๆมันคือเป็นสมัยที่แบบค่อนข้างโบราณและเฟมินิสต์เนี่ยหรือว่าสิทธิสตรีก็ยังไม่มีแต่ว่าเล่มเนี้ยถ้าอ่านเนื้อหาแล้วอ่ะคือคนปัจจุบันเนี่ยจะรู้สึกว่าพล็อตอย่างเงี้ยมันเกร่อแต่ต้องคิดไปว่าเล่มเนี้ยเขียนขึ้นเมื่อแบบ100 กว่าปีที่แล้วเลยสมมุตินะเราจำวันไม่ได้แต่น่าจะ100 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อหาเนี่ยถ้าเป็นคนยุคนั้นอ่านเนี่ยแล้วคนยุคนั้นเขียนถึงเป็นเรื่องที่ใหม่มากหนังสืออย่างเงี้ยเราถึงจะอ่านเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องเฟมินิสต์ด้วยถึงแม้จะมีเรื่องความรักๆใคร่ๆโผล่เข้ามาดังนั้นคำตอบของคำถามของเราส่วนที่มีคนถามว่าทำไมถึงอ่านหนังสือได้เยอะเนี่ยก็คือคุณอาจต้องเลือกหนังสือที่เหมาะกับจริตของตัวเองคือเราเห็นเราอยู่ในกลุ่มอ่านหนังสืออย่างเงี้ยอย่างสมาคมป้ายยาหนังสืออย่างเงี้ยค่ะคือทุกคนอ่านหนังสือเร็วกว่าเราเยอะมากเลยนะคืออ่านเร็วกันมากเพียงแต่ว่าแต่ละหนังสือแต่ละคนก็จะมีไทป์หนังสือที่คุณอ่านเนี่ยบางคนชอบอ่านนิยายจีนบางคนชอบอ่านนิยายแนววายหรือแนวแจ่มใสแนวหญิงๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันซึ่งในเคสนั้นเราก็จะไม่ไปยุ่งเพราะเราไม่อ่านอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ชอบอ่านจะหงุดหงิดคืออย่างที่เราเดี๋ยวอาจจะมีการพูดถึงรีวิวหนังสือของอย่างของพี่แหม่มวีรพรอย่างเงี้ยพวกไส้เดือนตาบอดอย่างเงี้ยในเขาวงกตอย่างเงี้ยคืออ่านแล้วจะแบบโอ๊ยหงุดหงิดรำคาญอ่านแล้วแบบอะไรนักหนากับการความรัก2 คนเลยอย่างเงี้ยแล้วก็จะหงุดหงิดนั้นแบบจะอ่านที่อ่านเพราะพี่แหม่มอะไรจับพี่แหม่มก็เลยอยากอ่านงานพี่แหม่มอะไรเงี้ยชอบความคิดของพี่แหม่มอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยก่อนที่คุณจะเลือกซื้อหนังสือหรือตั้งใจจะเริ่มอ่านหนังสืออะไรอ่ะ ก็อยากจะให้เลือกหนังสือที่มันเหมาะกับตัวคุณเอง คือหนังสือที่เราอ่านจะค่อนข้างเป็นหนังสือที่ค่อนข้างเนื้อหาหนักๆเรื่องแบบปัญหาสังคมปัญหาสิทธิสตรีปัญหาการเมืองถ้าไม่ใช่อย่างนั้นก็ต้องไปเป็นแนวแบบฆาตกรรมฆาตกรรมโคนันดอยล์อากาธาคริสตี้อะไรพวกนี้อ่านได้หมดหรือว่าถ้าเป็นอะไรที่ไปแอดหน่อยก็จะเป็นคุณมุราคามิเนี่ยแหละที่เราจะเรียกได้ว่าเป็นหนังสือที่จริงน้ำบัวฮาราคามิเนี่ยเป็นหนังสือที่ ต้องขอบคุณเขาอะเพราะว่าเป็นหนังสือที่ทำให้เราอ่านสายมันได้เยอะมากจริงคือเราชอบเนื้อเรื่องของเขาอะและหนังสือมุราคามิอย่างเช่นสมัยก่อนที่อ่านเนี้ยแบบอ่านบันทึกนกไข่ลาเนี้ย Wind Up Bird Chronicle เนี้ยก็คือก็หนามากเลยอะแต่แบบเนื้อหามันสนุกที่แบบสนุกแบบที่เราชอบแล้วกันทำให้เราอ่านได้นานแล้วก็จบอ่านจบอะแล้วเราก็แบบแล้วหนังสือมุราคามินี่แบบจะเห็นได้ว่าเราแบบมีเขียนมีอะไรเยอะมากมีแบบดาร์กแบบไฮไลท์อะไรพวกเนี้ยไว้เยอะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบเวลาเรากลับอ่านซ้ำก็จะเปิดอ่านตรงที่เราค่อนข้างชอบอ่านอะไรเงี้ยอาจจะอ่านบทนี้ถ้าเกิดเป็นเรื่องสั้นอย่างเงี้ยก็จะอ่านตรงนั้นเลยประมาณเนี้ยแล้วก็ถ้าเกิดเวลามีใครมาพูดถึงอย่างเงี้ยก็อาจจะพูดได้อย่างเช่นเล่มนี้มูราคามิมีการพูดถึงตัวแอนนาคาเรนีนาด้วยนะหนังสือเล่มนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราก็มีหนังสือแอนนาคาเรนีนานะไปซื้อมาจากที่ไปซื้อจากฮาวาร์ดแต่ตอนไปแมสซาชูเซตส์ไปบอสตันอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยดังนั้นเนี่ยก็ ถามตัวเองว่าเราชอบหนังสือแบบไหนแล้วลองเริ่มอ่านแล้วก็คิดว่าจุดที่สำคัญที่ทำให้คุณมีกำลังใจในการอ่านหนังสือให้จบเนี่ยก็คือลองเลือกสักเล่มหนึ่งแล้วพยายามอ่านให้จบจริงๆไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามแบบตั้งมาตั้งเวลาไว้ด้วยว่าเล่มนี้อ่านให้จบใน1 เดือนนะอะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้มีการเซตอย่างนั้นเพราะเราสุดท้ายสุดแล้วมันก็ขึ้นการมีวินัยของคนแหละเนาะว่าคุณจะทำได้แค่ไหนซึ่งอันนี้ก็ เป็นนิสัยส่วนตัวด้วยไม่ว่าเรื่องการฝึกวินัยเดี๋ยวอาจจะมีหลายๆคลิปตามมาที่ต้องอาจจะเล่าให้ฟังก็คือเรียกว่ารู้สึกว่าตัวดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้มงวดและเฮี้ยบเหมือนกันนะแต่เฮี้ยบในแบบก็มีความวุ่นวายอยู่ด้วยคือไม่ได้เป็นเป๊ะทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เดี๋ยวไว้คลิปอื่นๆแต่ว่าสุดท้ายก็คืออยากจะตบท้ายด้วยกันที่บอกว่าแม้แต่มังงะนะถ้าคุณอยากจะฝึกภาษาเยอรมันนะที่นี่ก็มีดราก้อนบอลเป็นภาคภาษาเยอรมันนะคะนี่รู้สึกประหลาดมากที่เห็นดราก้อนบอลพูดภาษาเยอรมันอะไรอย่างนี้คือเล่มนี้จำได้ว่าที่ไทยเรายังมีไม่ครบเซตก็เลยมาซื้อของที่นี่แทนนะเป็นคุณพ่อเบจิต้านะคะแล้วก็สำหรับคนที่เป็นนักเรียนเยอรมันเนาะกำลังฝึกอ่านภาษาเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยก็ฝ้ายก็คิดว่าถ้าคุณจะเริ่มหาหนังสือเล่มเล็กๆอย่างเงี้ย หนังสือเล่มเล็กอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือจริงๆแล้วก็ได้รู้จักมาจากเรียกว่าเพื่อนในสมาชิกสมาคมป้ายยาเนาะคุณอันเขาก็แนะนำอันนี้มาให้เนาะแล้วเราก็เลยไปหาซื้อมาอะไรเงี้ยหนังสือเยอรมันมือ 2ก็มีเยอะนะแล้วก็เรียกว่าราคาค่อนข้างย่อมเยาสภาพดีด้วยอันนี้เราซื้อมาในราคาแค่แบบ1 ยูโรเองมั้งแบบสั่งซื้อ
แบบจากมือสองหลายๆอย่างเนี้ยคือเราสื่อหนังสือมือสองก็โอเคแหละคือเราไม่ซีเรียสกับเรื่องความสวยงามของหนังสือดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจะเริ่มเรียนภาษาเราเชื่อภาษาอะไรก็ตามทีแล้วเนี้ยมันจำเป็นที่คุณต้องอ่านเนาะดังนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าเริ่มด้วยหนังสือเล่มเล็กๆมันก็จะช่วยให้คุณแบบไม่ประสาทกินและหมดกำลังใจตั้งแต่ต้นในการอ่านหนังสือประมาณนั้นแหละค่ะก็วันนี้ขอบคุณค่ะไว้เจอกันครั้งหน้า